ต้องตีบต้องให้ตีบต้องให้ตีบอ้าวบัดดีใหม่บัดดีบัดดีขอมือบัดดีก่อนเร็วๆบัดดีก่อนบัดดีมองหน้าด้วยดิมันเหมือนมันสังกะตายอ่ะมันเหมือนแบบมึงเมาอ่ะเนี่ยสายหวานชีวิตสายหวานละมุนด้วยนะไม่สวบใช่หมาอื่นสวบแต่โดนมือด้วยนะละมุนด้วยอ่ะเอาอีกเปล่าเอาอีกไหมมีอีกนะก่อนมีอีกอ่ะบัดดีก่อนเอาอีกไหมเอาดีก่อนเหลือชิ้นเดียวไปบัดดีใกล้ๆไปบัดดีใกล้ๆเร็วไปบัดดีใกล้ๆก่อนมานี่เลยตัวเมียอยู่เป็นลูกไปเอาโอ้น่ารักมากละมุนด้วยไม่แบบไม่สวบอย่างเงี้ยไม่งับบัดดีเร็วโอ้โหหมดแล้วเอาทานหมดแม่ตอนนี้พี่จะถ่ายแข่งจีแม่มันเปิดไม่ได้ตายละโอเคไม่เอาไว้ไม่ต้องเทไว้ก่อนไม่ต้องเทหรอกเนาะตั้งไว้ก่อนตอนนี้ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์เพื่อจะทำกับข้าวสำหรับวัตถุดิบวันนี้นี่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะหมูสไลด์ไม่ใช่ดิหมูสันคอสไลด์หมูสันคอสไลด์แล้วจะมาผัดกิมจิกันก่อนค่ะแล้วก็มีผัดกิมจิหมูผัดกิมจิโอเคกลิ่นหอมมากบอกเลยโอ้โหกลิ่นหอมอ่ะกลิ่นหอมจนถึงขนาดเนี้ยจนต้องเดินมาหน้ามันดูกดหน้ามันดูกดใครมาไม่รู้ลูกได้กินกับข้าวลงไงยังไงว่าไงคะเรากินหมูผัดกิมจิเหรอคะยังไงคะเมื่อกี้นางก็เดินใหม่แล้วตัวนั้นเมื่อกี้นางเดินมานั่นเลยตามมอง2 รอบเลยไปแล้ววิ่งไปนู่นละเคยทำครั้งแรกแต่ดูสีสันแล้วก็น่ากินนะกลิ่นได้แล้วอ่ะกลิ่นมันได้แล้วอ่ะลูกรสกลิ่นเสียงมาเต็มหมูผัดกิมจิเสร็จเรียบร้อย1 เมนูต่อไปอะไรนะมิโซะเรียบร้อยหน้าตาเมนูวันนี้สวยงามโอ้สดร้อนๆค่ะและเมนูที่เราจะไม่พลาดก็คือมาแล้วอะไรนะชาบูพี่ตักก่อนนะจะได้เติมอีกทีนะแล้วใส่เต้าหู้นะพี่ตัก
เหรอไม่ อันเดียวกินกาแฟตอนเช้าก็ไม่แปรงฟันกัน ใครก็แปรงฟันกัน เสียแล้วใจกาแฟ ไม่รู้หรอก เดี๋ยวมาดูนี่ดิ ใช่เหรอเอาตรงนี้จริงเหรอ เฮ้ย ตรงนี้แหละเอาดิ เอาละเขาทาง เฮ้ย มันนั่งเกาขึ้นมา ต้องเป็นทาสมันใช่ไหมต้องเป็นทาสมึงใช่ไหม โอ้โห ร่างกายงานจักรวาลนะ ข้าวต้มเช้าๆร้อนๆกันเข้ากันดีแท้ พี่บางมีพริกไทยไหมเอาปะ
อยู่